ตีตาเด็ก LD ชอบโดนบอกว่าเป็นเด็กขี้เกียจไม่ขยันเพราะว่าสอนเท่าไหร่มันก็อ่านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราประมวลผลจากการมองเห็นมันไม่เหมือนกันอย่างเน่ๆเองตัวอักษรแทนที่มันจะเขียนเป็นขอไข่ใช่ไหมก็จะเห็นเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วพอประโยคมาเรียงกันมันก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่เหมือนบาร์โค้ดหลังสินค้าอย่างนั้นนะคะเน่ๆรู้สึกว่าทำไมพวกเราถึงอ่านไม่ออกอะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้นะคุณไม่ต้องพยายามทำความเข้าใจเขาก็ได้คุณแค่ไม่ซ้ำเติมในปัญหาของเขาใช่เพราะว่าการบูลลี่หรือการที่เราไปจับจ้องข้อผิดพลาดของเด็กหรือจุดด้อยของเด็กไม่เคยทำให้อะไรดีขึ้นนอกจากแบบความเครียดแล้วก็สภาพแวดล้อมสังคมที่แย่ลงเรื่อยๆความไม่เข้าใจในสภาวะป่วยของเด็กพิเศษที่แสดงอาการผิดปกติต่างๆถูกจำแนกให้อยู่ในอีกกลุ่มหนึ่งของสังคมการตีตราและการจำกัดศักยภาพส่งผลทำให้เกิดการด้อยค่าและการละเลยการสร้างความเข้าใจในสังคมและการสนับสนุนจากภาครัฐอย่างเป็นระบบที่ช่วยออกแบบและส่งเสริมทำให้เกิดการเรียนรู้ความเข้าใจและเข้าถึงเด็กกลุ่มนี้ให้มากขึ้นเรามาหาคำตอบเพื่อเด็กพิเศษกันค่ะหมีตัวหนึ่งจอนออะเดินมาพบรังผึ้งทออาทาทออาทาเนาะโนอาณารออีรีบออีปีสออีสีโดยเฉพาะการบ้านหรือการหนังสือที่แบบเก็บมาเรียนเนี่ยเขาจะแบบไม่สนใจเราจะต้องนั่งคุมเขาอะค่ะตอนเรียนตอนทำการบ้านอ่านหนังสือจากสถิติเด็กที่มีจำนวนมากที่สุดคือเด็กที่มีปัญหาทางการเรียนรู้หรือ LD และสมาธิสั้นหรือ ADHD กระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่าเด็ก LD กว่า 400,000 คนทั่วประเทศที่มีปัญหาด้านการอ่านออกเขียนได้ส่งผลระดับชาติทางการพัฒนาน้องกรณ์ เตชะเสนจากเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้หรือ LD ที่ปัจจุบันสามารถศึกษาต่อร่วมกับเด็กทั่วไปได้สวัสดีครับชื่อกรณ์ เตชะเสนครับชื่อเล่นชื่อกรณ์อายุ15 ปีครับโรงเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ไทยเยอรมันครับปวช1สาขาไฟฟ้าครับมันก็จะแบบเขียนเยอะๆไม่ค่อยได้แล้วก็พวกรายงานเรียงความอะไรอย่างงี้ก็ทำไม่ได้ครับคือมันเข้าใจแต่มันเขียนสรุปออกมาไม่ได้ครับจดตามไม่ทันเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรก็เครียดอยู่ครับก็แม่ก็ช่วยสรุปให้ครับเราจะมีแรงขับกับแรงต้านเพราะฉะนั้นตอนที่พี่ตั้งสมการซิกมาท็อปเท่ากับ I คูณด้วยแต่ว่ามันก็จะแยกเป็นท็อปในส่วนของสภาวะ LD ของกรณ์นะคะจริงๆตอนเล็กๆเลยเขาก็ดูปกติเหมือนเด็กทั่วไปเลยค่ะที่สังเกตเห็นเนี่ยค่ะก็คือสักประมาณอนุบาล2ครูก็จะบอกว่าเขาจะไม่ค่อยมีความสนใจกิจกรรมยาวๆก็ไปเปิดสมุดดูปรากฏว่าค้างทุกเรื่องที่เรียนนะคะคือพอเราเห็นสมุดงานเขาเป็นแบบนั้นนะคะเราก็เลยถามว่าทำไมลูกถึงไม่เขียนเหมือนที่คุณครูให้เขียนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าทำไมเขาต้องเขียนอีกในเมื่อเขาเข้าใจแล้วสิ่งที่คุณครูอธิบายเราก็เลยต้องเล่าให้เขาฟังว่ามันเป็นเรื่องปกติของการเรียนอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีทั้งอ่านทั้งเขียนการวัดผลในระดับโรงเรียนมันมีหลายแบบเขาก็ถึงเริ่มเข้าใจว่าโอเคเขาจะต้องเขียนเพราะว่าเรียนมาป.1 สักครึ่งเทอมแล้วเนี่ยวันที่เนี่ยเขียนทุกวันแต่ปรากฏว่าน้องเขียนว่าวานที่แต่ปัญหาเรื่องการเขียนนะคะก็มีมาโดยตลอด ค่ะสำหรับน้องกรณ์นะคะก็ในสมัยที่น้องได้เรียนที่อนุบาล3 เสนนะคะก็พฤติกรรมของน้องก็จะไม่ได้เหมือนเพื่อนในห้องซะทีเดียวนะคะก็จะมีความต่างในด้านการเขียนแล้วก็การเรียนน้องจะเลี่ยงการเขียนงานนะคะก็คือ
น้องจะบอกว่าเสร็จแล้ว แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้เขียนนะคะหรือถ้าทำเนี่ยก็จะเขียนตกหล่นไม่ได้เขียนหมดครบองค์ประกอบอย่างนี้ค่ะในส่วนของข้อมูลนะคะเราก็จะเก็บมาเรื่อยๆนะคะทางโรงเรียนเนี่ยจะมีแบบคัดกรองนะคะบุคคลที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้แต่ว่าในจะเป็นเฉพาะเด็กประถมซึ่งจะแบ่งเป็น4ด้านนะคะก็จะมีด้านการอ่านนะคะการคำนวณด้านพฤติกรรมแล้วก็การเขียนน้องบางคนนะคะที่โรงเรียนเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งที่บ้านจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเราต้องดูพฤติกรรมทั้ง2ทางแล้วก็แจ้งข้อมูลให้ทางผู้ปกครองทราบก่อนในเบื้องต้นนะคะเพื่อได้พูดคุยกันแล้วก็หาทางออกร่วมกันอาจจะดำเนินการส่งข้อมูลนะคะหรือแนะนำผู้ปกครองนะคะว่าสามารถไปติดต่อนะคะพูดคุยกับแพทย์เพื่อสอบถามหรือดูรายละเอียดเชิงลึกเพิ่มเติมนะคะอีกทางหนึ่งเพื่อเป็นการช่วยเหลือน้องค่ะคือจริงๆภาวะการเป็น LD หรือบกพร่องการทางการเรียนรู้เนี่ยมันนิดเดียวเองนะมันเป็นเส้นบางๆจริงค่ะเพราะว่าอะไรคือเหมือนเขาใช้ชีวิตได้ปกติเลยหรือแม้กระทั่งการพูดหรือคือถ้าเราไม่สังเกตหรือเราไม่มีความรู้เองเนี่ยเราจะคิดว่าเขาคือเด็กซนปกติเลยคือหมอก็ให้ความรู้กับเราเนาะเราก็เลยแบบใช่ลูกไม่ได้แกล้งนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้แค่ดูแลที่โรงเรียนอะมาที่บ้านก็คือมันก็จบแล้วตรงนั้นอันนั้นคือหน้าที่ของครอบครัวละก็กระบวนการพัฒนาเขาเริ่มต้นเลยก็คือหลังจากพอเรารู้แล้วเนี่ยว่าน้องเข้าข่ายค่ะคุณหมอหรือพยาบาลก็จะโทรมาแจ้งแล้วก็เราก็ตัดสินใจว่าเอาไงดีนะก็ลองไปก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะขอแบบว่าเจอน้องนิดนึงแล้วก็อ่านกับเขียนกับน้องอะไรเงี้ยค่ะชวนน้องอ่านกับน้องเขียนอะไรเงี้ยคุณหมอก็เลยเหมือนแนะนำค่ะก็คือบอกให้เรารู้ว่าเนี่ยค่ะมันเป็นลักษณะหนึ่งของเด็กที่แบบว่ามีภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้ประเภทหนึ่งก่อนก็มาเร็วมากเลยแล้วก็ทำการทดสอบทั้ง2 อย่างก็เพราะว่าระดับสติปัญญาดีไม่มีปัญหานะครับก็มีปัญหาเรื่องการอ่านเขียนก็จะแบ่งเป็น2 กลุ่มอายุนะครับถ้าเกิดเป็นเด็กกลุ่มอายุเล็กๆนะครับก็จะเป็นปัญหาเรื่องการเรียนแล้วก็ปัญหาเรื่องพฤติกรรมดื้อต่อต้านอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในกลุ่มเด็กเล็กนะครับส่วนในช่วงวัยรุ่นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของอารมณ์เช่นซึมเศร้าวิตกกังวลนะครับแล้วก็มีเรื่องพฤติกรรมเกเรก้าวร้าวนะครับก็จะแบ่งเป็น2 กลุ่มคือกลุ่มเด็กเล็กแล้วก็กลุ่มเด็กใกล้วัยรุ่นนะครับเด็กวัยรุ่นครับขั้นตอนการประเมินนะครับนอกจากที่ได้ซักประวัติถามข้อมูลที่โรงเรียนเรียบร้อยแล้วเราก็ยังต้องมีการตรวจการอ่านเขียนในห้องด้วยนะครับก่อนที่เราจะส่งทำเทสเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะให้เด็กเขียนคำที่คุ้นเคยนะครับว่าเขียนได้ไหมอย่างเช่นคำว่าวันที่นะครับหรือเขียนชื่อตัวเองนะครับในช่วงชั้นป .1 เนี่ยเด็กต้องทำได้แล้วนะครับเพราะว่าเขียนทุกวันนะครับนี่ถ้าเด็กที่เขียนไม่ได้ลังเลสงสัยหรือว่าติดขัดสับสนสลับไปสลับมาเราก็เริ่มทราบแล้วว่าเขาไม่ตรงตามพัฒนาการตามวัยของชั้นป .1 นะครับเราก็จะเริ่มเขาเรียกว่าการตรวจของเราตรงกับประวัติเราก็จะส่งทำเทสต่อเทสที่เราทำก็จะเป็น IQ test แล้วก็เทสด้านการอ่านเขียนคณิตศาสตร์นะครับซึ่งจะมีเทสมาตรฐานอยู่เพราะนั้นเราก็จะพอเห็นภาพคร่าวๆนะครับถึงความถนัดความไม่ถนัดของเด็กนะครับน้องเรื่องคุณชื่อเล่นชื่ออะไรครับไนท์ครับสะกดเป็นภาษาไทยคือสระไอนอหนูทอทหารกะลันครับครบเลยอยู่ชั้นไหนแล้วครับป .4 ทับ1ครับคือจริงๆก็สังเกตมาตลอดว่าเขาพูดช้าแล้วก็จะมีพฤติกรรมที่ถ้าไม่เรียนก็คือเขาจะนั่งอยู่ในห้องแล้วก็วาดรูปแล้วบางทีก็ลุกขึ้นเดินออกไปข้างนอกก็เดินกลับมาเหมือนเขาไม่สนใจใช่ใช่ออกเดินออกนอกห้องแล้วเดี๋ยวก็เดินกลับมาใหม่ใช่ก็อยากลุกเดินก็เดินขึ้นไปโอเคอยากทำอะไรก็ทำคือเหมือนกับเขาแบบไม่ค่อยจดจ่อกับการเรียนสักเท่าไหร่ฟังฟังลูกว่าพระมารดาเสียวใจไหวหวั่นเก่งมากๆเลยครับมี2 คำนี้อยากให้หนูอ่านใหม่ครับเท่านั้นเองลองอ่านคำนี้สิครับไหวหวั่นครับสะกดให้หมอฟังสิหอวอไอไหวครับหอวอไอไหวหวัน โอ้ใช่เก่งมากเลยทีนี้ขั้นตอนต่อไปในการให้การช่วยเหลือก็คือสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการให้ความรู้นะครับเพราะว่าโรคนี้ก็เป็นโรคที่ค
คลุมเครือ แล้วก็เป็นโรคใหม่ที่มันยังไม่ค่อยมีคนเข้าใจเท่าไหร่ ความรู้ที่เราให้เราก็จะบอกว่าน้องมีปัญหาที่ทางด้านสมองทางด้านซีกซ้ายเนาะส่วนใหญ่จะเอ็นไปทางซีกซ้ายที่เป็นซีกเกี่ยวกับภาษานะครับทำให้น้องเนี่ยมีความสามารถด้านอื่นปกติหมดเลยยกเว้นการอ่านเขียนเราก็จะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเด็กไม่ได้แกล้งทำนะเด็กไม่ได้ขี้เกียจเขาหลบเลี่ยงการทำเพราะเขากลัวเพราะเขารู้สึกว่ามันยากสับสนมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาเป็นเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับและถ้าฝึกฝนแล้วจะทำได้อย่างเช่นเด็กทั่วไปอาจจะสอนครั้งเดียวนะครับเด็กกลุ่มนี้สอน3 ครั้งได้เหมือนกันดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีรวมทั้งเด็กเองก็มีแนวคิดที่เปลี่ยนไปว่า1เขาไม่ได้โง่เขาไม่ได้ขี้เกียจเขาต้องการความช่วยเหลือเขามีโรคหนึ่งนะครับซึ่งรักษาแล้วหายนะครับพ่อแม่คือกุญแจครูคือผู้สนับสนุนแพทย์คือผู้เชี่ยวชาญและครูการศึกษาพิเศษคือกุญแจผู้ช่วยคัดกรองเด็กและออกแบบการศึกษาเพื่อเติมเต็มเราจะมาช่วยกันเรื่องการเรียนด้วยใช่ไหมคะอ่านเขียนเนาะลูกเนาะคราวนี้ครูขอทำข้อตกลงกับครูว่าเราทำอะไรกันบ้าง3 อย่างนะคะให้นายเขียน1เล่นเกมใช่ไหมคะเขียนไม่ต้องกับหัวใต้ก้นมันเนี่ยจะมีภาพเหมือนกับตรงนี้เลยแต่ครูให้นายวางเจ้าดราก้อนเนี่ยตรงไหนก็ได้ช่วยครูวางโดยที่เรา2 คนไม่รู้นะว่าใต้ก้นมันมีอะไรบ้างก็ครูแจงนะคะทำงานอยู่ที่ภาควิชาจิตเวชศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะก็ทำหน้าที่สอนเด็ก LD นะคะร่วมกับทีมของคลินิก LD ในการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กกลุ่มนี้ค่ะโดยหลักแล้วเด็กกลุ่มนี้เขาจะหลีกหนีในสิ่งที่เขาทำไม่ได้เนาะดังนั้นแนวทางการช่วยของครูที่รับช่วงจากคุณหมอก็คือทำยังไงก็ตามให้ไอ้ความที่เขาไม่อยากทำเพราะเขารู้สึกแย่กับการอ่านเขียนเนี่ยมันเปิดใจที่จะรับการสอนจากเราอย่างเงี้ยค่ะอันดับแรกๆเลยคือเป็นการทำให้เขาคลายความกังวลว่าจะมีมาประเมินเรื่องที่เขาไม่อยากทำอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ครูจะถามไถ่พูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เขาสนใจก่อนแล้วก็อาจจะเปิดใจเล่นเกมด้วยกันเพื่อให้เขาเปิดใจหรือว่าอาจจะพูดคุยเกี่ยวกับตัวสิ่งที่เขาชอบแต่สุดท้ายพอเขาเปิดใจที่จะพูดคุยกับเราแล้วเราก็ต้องบอกให้เขาเข้าใจด้วยเหมือนกันว่าที่เขามาในห้องนี้มาที่นี่เพื่ออะไรสุดท้ายเด็กก็ต้องรู้เหมือนกันนะคะว่าการอ่านเขียนที่เขาติดขัดเนี้ยมันนำเขามาสู่การช่วยเหลือเด็ก LD ที่มาหาครูในห้องอะค่ะไม่ใช่ว่าคนนี้มาแล้วสูตรการติดขัดจะเท่าเทียมกันไม่ใช่อย่างนั้นพอเราประเมินแล้วเราจะเห็นว่าบางคนอยู่ชั้นป .4 แต่ว่าเขากับอ่านได้เท่ากับเด็กป .1 ทั้งที่โอ้โหด้านอื่นๆของเขาอะทำได้ดีเลยเพราะฉะนั้นวิธีการในห้องเรียนก็คือเราจะมาประเมินเพื่อช่วยเหลือแล้วก็จัดการให้การช่วยเหลือแบบเฉพาะของแต่ละคนพอช่วยเหลือเสร็จแล้วก็คุยกับผู้ปกครองเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือนี้มันไปเกิดการต่อเนื่องนะคะเพราะว่าเฉพาะในห้องเรียนนะคะไม่สามารถที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเสกปิ้งให้เด็กดีขึ้นได้จากการสอนครั้งนี้ไม่ใช่แต่เราต้องเล่าให้ผู้ปกครองแล้วก็พูดกับเด็กเพื่อให้รู้ว่าหนูต้องไปฝึกในสิ่งที่เราติดขัดอย่างสม่ำเสมอเขาก็จะได้กลับไปทำแล้วก็มีการติดตามประมาณนี้นะคะประทับใจในการอ่านได้ยังไงบ้างจริงๆเชื่อว่าการอ่านเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปลูกฝังค่ะพอดีว่าคุณแม่เน่เนี่ยอ่านนิทานให้ฟังมาตั้งแต่เด็กก็เลยรู้สึกว่าหนังสือเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สนุกแล้วพอโตขึ้นมาอีกวัยหนึ่งค่ะวัยที่เราสามารถไปร้านหนังสือได้ด้วยตัวเองมันก็จะมีนิยายอย่างเงี้ยวางอยู่ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่รู้หรอกว่ามันคือนิยายเรารู้แค่ว่าหน้าปกมันสวยก็แบบเฮ้ยสวยจังเลยพอเราเปิดปึ้งพรึบตัวหนังสือเพียบเด็ก LD อย่างเราก็โอ้ไม่อ่านวางกลับแต่ว่าลองเป็นอย่างนี้สัก10 ครั้งอะค่ะลองแบบเปิดมาแล้วเจออย่างนี้สัก10 ครั้งค
ความอยากอ่านมันก็เลยเหมือนเป็นกึ่งอยากอ่านกึ่งแค้นนะคะก็เลยแบบเอาสักรอบก็เลยหยิบขึ้นมาอ่านแรกๆก็อ่านได้บ้างไม่ได้บ้างถามเพื่อนถามพี่ถามแม่อะไรเงี้ยรู้ตัวอีกทีก็คือกลายเป็นว่าแบบการที่เรารักการอ่านมันทำให้เรากลับมาอ่านคล่องอีกทีนึงสำหรับเด็กคนอื่นเนเน่ไม่รู้แต่ว่าสำหรับเนเน่เนี่ยนิยายเนี่ยการอ่านนิยายกับการเขียนนิยายเหมือนเป็นการบ้านที่ทำย้ำทุกวันก็เลยเป็นที่มาของการที่แบบการรักการอ่านการเขียนนิยายของเนเน่มันช่วยในเรื่อง LD ได้อย่างมากเลยโอเคเก็บดอกไม้โอเคอันนี้ก็แดงใช่ไหมก็ปัจจุบันทำอาชีพเป็นคุณครูค่ะที่โรงเรียน Little Tea Hub จะเป็นประมาณศูนย์กิจกรรมพัฒนาเด็กโดยส่วนตัวแล้วชอบอยู่กับเด็กด้วยค่ะตอนเด็กๆมีความประทับใจกับคุณครูการศึกษาพิเศษท่านหนึ่งเพราะว่าแบบเขาเข้ามาช่วยชีวิตเราประมาณว่าแบบคือแค่สอนเด็กคนหนึ่งอะไรบางอย่างที่เขาต้องการอย่างของเนเน่อาจจะต้องการเรื่องอ่านเขียนแค่สอนตรงนั้นมันแบบทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปเลยอาชีพคุณครูคือไม่ต้องเป็นครูการศึกษาพิเศษหรือครูอะไรก็ได้แต่ว่าอาชีพคุณครูที่มันได้ช่วยในสิ่งที่เด็กต้องการอะไรเงี้ยมันวิเศษดีใช่ครอบครัวเนี่ยมีผลมากค่ะอย่างที่บอกเนเน่เนี่ยไม่ได้เด็กที่เขาเรียกว่าอะไรนะครอบครัวไม่กดดันแล้วกันก็เลยเป็นเด็กที่โตขึ้นมาโดยที่มีพื้นฐานอารมณ์ค่อนข้างดีเน่รู้สึกว่าเน่โตขึ้นมาเป็นเด็กที่มีภาวะอารมณ์ค่อนข้างมั่นคงอันนี้คือ1แหละที่ครอบครัวช่วยมากๆ2ก็คือการที่ครอบครัวกระตือรือร้นที่จะหาช่องทางอื่นซึ่งเน่เข้าใจค่ะคนคนนึงมันไม่ได้เก่งหมดหรอกบางทีพ่อแม่อยากช่วยลูกแต่ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มีสกิลในการสอนการที่ออกไปตามหาข้างนอกมันก็เป็นความกระตือรือร้นของคุณพ่อคุณแม่เองที่จะตามหาช่องทางที่ช่วยเหลือลูกค่ะมันก็เป็นอีก1สิ่งที่เขาสามารถทำได้โดยปกติค่ะเราก็จะเสริมทักษะเขาโดยปกติเนาะกีฬาดนตรีศิลปะคือน้องก็จะไปลองสิ่งเหล่านี้เหมือนกับว่าเราก็จะเป็นการให้เขาค้นหาตัวเองว่าจริงๆแล้วเขาชอบอะไรอะไรเงี้ยค่ะคุณแม่จะพาเขาไปเข้าค่ายเสมอในช่วงปิดเทอมอะไรเงี้ยก็คือเหมือนให้เขาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์หน้าที่คุณพ่อคุณแม่ก็จะเสิร์ชหาค่ะว่ามีกิจกรรมค่ายตรงไหนที่มันจะช่วยเสริมทักษะเขาใช่เวลาได้เนี่ยนายจะได้แอคชั่นเพิ่มนายก็หยิบลูกเต๋ามาแต่ว่านายได้3แอคชั่นทำให้ครูดูอย่างนี้ช้าๆครูเป็นคนแก่แล้วเห็นไหมช้าๆนายไม่ได้เล่นด้วยตัวเองแล้วครูดูอยู่นะเป็นงี้3แอคชั่นที่เลือกได้ก็เอามาใส่ในนี้โดยพื้นฐานสมมติฐานแรกที่เราต้องตั้งให้ได้เลยคือไม่มีเด็กที่เรียนรู้ถ้าเขาไม่ชอบเมื่อเขาชอบแล้วเขาก็จะเริ่มรักในสิ่งนั้นดังนั้นเกมมันเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วเด็กต้องชอบการเล่นเกมอะไรเงี้ยเป็นพื้นฐานอยู่แล้วครับเกมก็จะเข้าไปสอนเขาในการแก้ปัญหาที่ตั้งไว้ต่างๆก็จะแก้ปัญหาได้ที่เราไม่ต้องสอนเขาเป็นขั้นตอนเลยครับถ้าเป็นบอร์ดเกมเนี่ย critical thinking หรือว่าการคิดเชิงวิพากษ์นะครับจะมีเยอะหรือไม่ก็เรื่องการแก้ปัญหาเป็นกลุ่มเชิงกลุ่มปกติแล้วถ้าเราสอนในห้องเรียนธรรมดาอย่างเงี้ยทุกคนก็จะมีคำตอบของตัวเองแต่ไม่ได้ถูกเอามาแบบร่วมกันพิจารณาร่วมกันเป็นการตัดสินเชิงสาธารณะถ้าเลือกย้อนกลับไปได้อย่างเงี้ยนายจะไปแก้ไขณจุดไหนที่นายจะต้องทำให้มันดีขึ้นแก้ไขอะไรค่อนข้างยากเพราะว่ามันบังคับผมให้ได้อันนี้แทบจะทุกครั้งเลยทุกทอยเวลาเราทำอะไรซ้ำๆแบบเดิมเราก็จะได้แบบเดิมผลก็มักจะแบบเดิมถูกปะโอเคผ่านไปทางกรบ้างถ้าเกิดย้อนกลับไปได้จะแก้ปัญหาตรงไหนนะเอาแพนด้าออกไปไกลใช่ไหมส่งไปให้คนอื่นเพราะเราไม่ได้ทำแต้มด้านแพนด้าเลยถูกว่าเราเล่นแล้วเราได้อะไรนะอันนี้ก็ได้วางแผนใช่ไหมชีวิตมันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดอย่าลืมนะแรนดอมคำว่าแรนดอมในคณิตศาสตร์มีอยู่จริงถูกไหมดังนั้นชีวิตจริงก็เป็นอย่างนี้แหละเรากำลังฝึกการใช้ชีวิตจริงจากตรงนี้ไม่มีอะไรมากกว่านี้เลยชีวิตก็คือการแรนดอมทั้งนั้นนะจัดการกับผลเอาคำนั้นให้ดีที่สุดสิ่งที่เราคิดว่าถ้าเกิดว่าแนวทางการพัฒนาเด็กอะมันจะไปด้วยกันได้ค่ะคือทั้งบ้านทั้งโรงเรียนเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือกันสำหรับตัวเองก็เลยคิดว่ายอมรับปรับที่ตัวเราเนาะทัศนคติของครอบครัวบางอย่างอะค่ะครอบครัวที่เราเลี้ยงเขานี่แหละบางทีมันก็จะไปละเลยเขาบางอย่างหรือไปละเมิดสิทธิเด็กบางอย่างก็อยากให้คนทั่วไปลองพยายามทำความเข้าใจเขาดูแต่เนเน่ก็เข้าใจนะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะทำความเข้าใจได้เพราะฉะนั้นมีอีกมุมมองหนึ่งเนเน่ว่าทำง่ายกว่าก็คือลองเปลี่ยนจากมองจุดที่เป็นปัญหาของเขาข้อด้อยของเขาไปมองหาข้อเด่นของเขาแทนได้ไหม
ก็เน่ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าจริงๆแล้วในสภาวะที่มันเลวร้ายของเด็กคนหนึ่งมันก็สร้างเด็กที่เป็นอีกแบบหนึ่งที่เขามีข้อดีซึ่งอาจจะไม่มีเด็กคนอื่นสามารถมาแทนได้เหมือนกันค่อยๆช่วยโดยที่เราไม่ต้องใจร้อนเพราะว่าในจุดที่เขากำลังพยายามจะแก้ปัญหาอย่างหนึ่งที่เขามีปัญหาในอีกมุมหนึ่งเขาอาจจะกำลังพัฒนาสกิลบางอย่างที่แบบอยากให้มองตรงพรสวรรค์หรือสกิลที่เป็นจุดเด่นของเขาเป็นหลักมากกว่าและในส่วนที่เราช่วยซัพพอร์ตเสริมเติมได้ก็ค่อยๆทำอย่างเป็นธรรมชาติอย่าไปเครียดมากกังวลมากเพราะสุดท้ายแล้วในฐานะคนทำงานนะคะเน่รู้เลยว่าอ่านเขียนสำคัญนะแต่ที่สำคัญมากกว่าคือทักษะการเอาตัวรอดแล้วก็ความเข้าใจที่คนรอบข้างมีให้เราใช่โอกาสกับการลงมือทำเนี่ยสำคัญกับเด็กกลุ่มนี้เพราะว่าการที่เขาอยู่ในโรงเรียนเนี่ยการที่เขาอ่านเขียนไม่เก่งมันทำให้เขารู้สึกถูกตัดโอกาสในหลายอย่างไปด้วยแต่เด็กกลุ่มเราถ้าเขามีโอกาสลงมือทำไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เป็นการลงมือทำในสิ่งที่ดีๆอะค่ะมันจะทำให้เขาเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ทำให้เขามีกำลังใจที่จะฝึกในเรื่องที่ยากนะคะเชื่อมั่นในตัวเขาอะค่ะมันจะส่งความเชื่อมั่นให้กับเขาทำอะไรที่คุณแม่เองเชื่อมั่นว่าฉันจะช่วยเขาให้เขาค่อยๆพัฒนาแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะพัฒนาได้เนี่ยมันจะทำให้ตัวเด็กเองรับรู้ได้สัมผัสได้ว่าฉันเก่งขึ้นได้ฉันจะดีขึ้นได้แม่เชื่อมั่นในตัวฉันแม่พร้อมที่จะช่วยฉันนะคะเพราะฉะนั้นครูส่งกำลังใจนะคะคุณแม่แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างกันไปอย่างนี้คอยดูแลกันไปแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่ติดอุปสรรคอะไรก็มาคุยกันแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่ท้อแท้ใจก็ให้รู้ว่าพวกเรายังอยู่ข้างๆอยู่ตรงนี้แล้วก็พร้อมจะช่วยเหลือนะคะส่งกำลังใจต้องขอบคุณนะคะที่ได้ให้คำแนะนำดีๆสำหรับวันนี้เชื่อมั่นกับลูกชายแล้วก็เชื่อมั่นกับทีมคุณหมอมากเลยค่ะที่จะก้าวข้ามตรงนี้ไปให้ได้ค่ะยินดีค่ะคุณแม่ยินดีมากๆเลยนะเดี๋ยวจะข้ามไปด้วยกันนะคุณแม่เนาะนี่ค่ะไม่ต้องกังวลนะคะยินดีค่ะยินดีค่ะ เด็กพิเศษ LD คือเคสตัวอย่างที่ได้รับโอกาสในการพัฒนาจนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้สามารถศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาเป็นพลเมืองที่มีศักยภาพและเป็นกำลังของประเทศเพียงแค่ไม่ละเลยและไม่ละเมิดสิทธิที่เด็กพิเศษควรจะได้รับครอบครัวคือสถาบันแรกที่จะพัฒนาซึ่งไม่ว่าจะเป็นเด็กพิเศษของใครแต่จะเป็นคนพิเศษของเราเสมอเป็นที่ทราบกันดีว่าเราไม่ได้เกิดมาสมบูรณ์แบบกันทุกคนเราต่างมีความบกพร่องกันคนละนิดคนละหน่อยด้วยกันทั้งนั้นแต่เราจะทราบหรือไม่ว่าในความบกพร่องนั้นมีความพิเศษหลายอย่างที่แอบซ่อนอยู่เช่นเด็ก LD ที่บกพร่องทางการเรียนรู้อ่านและเขียนลำบากกว่าคนอื่นนั้นไม่ได้แปลว่าเขาจะบกพร่องในการเรียนรู้สิ่งอื่นๆไปด้วยถ้าเรามองกันดีๆเราจะเห็นว่าเขามีวิธีการเรียนรู้ในแบบอื่นๆที่ไม่ใช่การเรียนรู้ผ่านการอ่านเขียนเหมือนกับคนทั่วๆไปที่จริงแล้วสภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้ด้านการอ่านและการเขียนสามารถรักษาได้ถ้าได้รับการเอาใจใส่จากครอบครัวและครูเด็กๆ LD มากมายได้รับโอกาสพัฒนาจนกลายไปเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศนอกจากความเข้าใจแล้วความรักคือเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เด็กๆกลุ่มนี้เปล่งประกายฉายแสงของพวกเขาออกมาได้